น้ำก็บ่ได้อาบได้เลยหนาวมาผู้ใดท่านได้เสียกันยาวเอาน้ำคุมาทุยได้เรือบอกครับคุมาทุยเยอะมั้งครับเอาน้ำคุมาทุยผู้ดังเลยไปหมู่บ้านมันก็อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเจียงกับพูดละ2 ตัวไปผู้ละโตซะก่อนได้กันซะก่อนเช้าไม่รถหนึ่งตัวเอาเพิ่มนั่งกันใส่มีหน่อยจะกันหนาวจะกันหนาวนี่จะกันหนาวสิเอาไปใส่นอนที่มันหนาวมันก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อแต่ว่าโยมเขาซื้อมาเนี่ยแบบใดเจ้าอยู่เนี่ยเจ้าอีกก็ได้ทั่วใช่ได้หลายอยู่ตั้งไม่ชี้ถึง100 ผืนยังเขาส่งมาใกล้เคียงค่ะแต่ไม่ถึงหรอกก็ส่งมาเป็นล็อตบางคนก็10 ตัวบางคน14 ตัวบางคน5 ตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่งมาทยอยส่งมาเรื่อยๆอยู่ถ้าไม่พอก็ซื้อสั่งมาเลยอย่าไปรอให้คนส่งมามีร้านซื้อร้านไหนในพิบูลค่ะเนี่ยสั่งมาเลยสั่งมาเป็น100 ตัวเลยมั้งแต่ของแม่ชีของพระบอกไม่ที7ค่ะเป็นรอคนส่งมานี่ไม่ได้ใส่นะมันหนาวหมวกเงี้ยหมวกไม้พรมเงี้ยหมวกลายแบบหมวกลายขาดเสื้อพระเยอะชีเยอะหมู่คณะเราเยอะใช้อะไรมันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาของมันต้องเยอะขึ้นตามคนอาหารการกินก็ต้องเยอะขึ้นตามเป็นธรรมดาเนี่ยอยู่กันหมู่มากคนหมู่มากเนี่ยบางคนก็ถามว่าคนเยอะขนาดนี้เนี่ยมันไม่วุ่นวายเหรอมันจะสัปปายะเหรอที่คนเยอะขนาดนี้ถึงจะอยู่กันเยอะก็ตามอยู่กันเยอะก็จริงเนี่ยแต่หากผู้ใดที่เพียรปฏิบัติเพียรภาวนาจริงๆมันก็เหมือนอยู่คนเดียวนะไม่ได้ไปวุ่นวายไม่ได้ไปหาเพื่อนอย่าลืมว่าเราไม่ได้บวชมาหาเพื่อนเราบวชมาปฏิบัติมาภาวนามาฝึกตนนะมันอยากไปหาเพื่อนให้รู้นั่นแหละกิเลสเพราะมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันทุกข์ใช่ไหมพออยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยเกิดความทุกข์ขึ้นมามี2 อย่างเลยท่านอาจารย์บางคนมูก็ไปหาแต่ทุกข์ขึ้นกันมูไปหามันกับมาหามูเก่านั่น
ไปหาไปนอนไปแบบเป็นเต้นไปแบบ ให้รู้เลยว่า ที่มันดีดดิ้นไปเพราะมันทุกข์นั่นแหละถ้ามันมีความสุขมันจะแสวงหาทำไมนะถ้ามันพอใจอยู่ในสิ่งที่มันมีมันเป็นสิ่งที่มันสัมผัสสัมพันธ์อยู่นะถ้ามันยินดีพอใจอยู่มันไม่แสวงหาหรอกที่มันแสวงหาเพราะมันทุกข์นักปฏิบัตินักภาวนาเราให้ตระหนักถึงตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนะเราบวชมาเนี่ยเราไม่ได้บวชมาหาเพื่อนแต่เราอาศัยเพื่อนได้อาศัยเพื่อนได้แต่ไม่ได้บวชมาหาเพื่อนบางทีเราอยากไปหาเขากำลังภาวนาอยู่อย่างนี้ก็มีมันจะเป็นการรบกวนไม่แต่การตีตาดอย่างเงี้ยถ้ายังไม่ถึงบ่ายสามเนี่ยออกมาตีตาดเนี่ยมันก็รบกวนหมู่คณะเขานะทำไมเขาถึงมีเวลาตีตาดเวลาฉันน้ำปะนะก็เพราะทำระเบียบทำความเข้าใจให้มันตรงกันว่าเวลานี้เหมาะสมแล้วนะที่จะออกมาทำข้อวัดตีตาดนี่กวาดปัดกวาดเสนาสนะบางคนก็ยังไม่ถึงบ่ายสามก็ซัดแล้วเปิ่งป่างออกมาซัดแต่เที่ยงก็มีวัยมามันก็เลยตีไปหมดอยากตีตอนไหนก็ตีไงบางคนเขาภาวนาอยู่ไงมันก็รบกวนเสียงมันก็เป็นรบกวนการทำสมาธิของเขาต้องมีความละเอียดอ่อนมากเลยนะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะทำอะไรตามอำเภอใจไปหมดทุกอย่างถึงจะไม่มีกฎกติกาไม่ได้ตั้งกฎกติกาไว้อย่างเคร่งครัดแต่เราก็ต้องละเอียดรอบคอบในสิ่งที่หมู่คณะเขาปฏิบัติกันเห็นไหมมันมีแต่ธรรมะทั้งนั้นแหละชีวิตนี้หากเราเป็นผู้สำรวมระวังอยู่พิจารณาอยู่เนืองๆว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเราจะได้ประโยชน์ทั้งนั้นเป็นการพัฒนาตนเองทุกวินาทีแค่การก้าวเดินเงี้ยบางคนหนึ่งก็เล่นซัดเลยตึ๊บไม่ก้มหน้าดูเลยเหยียบสัตว์เหยียบมดตายเป็นกว่าจะถึงกุฏิไม่รู้กี่ร้อยตัวบางทีมันเว้นได้ก็เว้นเสียสำรวมระวังในการก้าวเดินบ้างอันนี้มีเหตุให้ผมเห็นแล้วผมถึงพูดขึ้นมาก่อนผมยังไม่เคยเห็นผมเลยไม่พูดเราเดินเนี่ยสำรวมก้มดูบ้างว่าข้างหน้าเรามีอะไรนะเรียกว่าระมัดระวังชีวิตอื่นบ้างถึงจะเป็นชีวิตที่เล็กๆนะถึงจะเป็นชีวิตที่แบบเหมือนไม่มีค่าในสายตาของเรานะแต่นั่นคือชีวิตมดปลวกเนี่ยเหยียบทีไม่ใช่เหยียบมาน้อยนะเหยียบเกือบร้อยนะมันเดินตามทางมาเนี่ยเป็นแถวเลยนะแล้วลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นพวกปลวกนั่นแหละลองคิดภาพดูก็ได้ว่าถ้าเราเป็นเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วมียักษ์เหยียบปึ้งลงมาเนี่ยไม่ตายหากันหมดละมันจะน่าหวาดกลัวแค่ไหนเห็นไหมถ้าเราต้องสำรวมระวังในการเดินด้วยบางคนก็เดินโอ้ยรองเท้าเนี่ยว่าส้นขาดไปหมดแล้วสวกมันไม่หนักขนาดนั้นหรอกเท้าผมว่านะยกสำรวมระวังยกเดินนะพยายามเดินอย่าให้มีเสียงมากนะเดินลากส้นเท้าได้ถนอมรองเท้าด้วยนี่เป็นการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการเฝ้าสำรวมระวังอากัปกิริยาต่างๆทุกก้าวย่างทุกบาทลมหายใจของเรารู้ว่าจะเป็นการฝึกตนนะเราจะหมายเอาการฝึกตนเฉพาะนั่งหลับตาเดินจงกรมเท่านั้นนะทุกกิริยาก้าวย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุกลมหายใจคือการฝึกตนทั้งนั้นให้นักปฏิบัติภาวนาเรานี่เพียรตัวนี้นะให้มีสติอย่าประมาทเพราะเวลาที่เราไม่นั่งหลับตาไม่เดินจงกรมมันเยอะกว่าที่เราไปทำด้วยซ้ำไปให้เว้นไว้แต่หลับเท่านั้นแม้แต่หลับฝันแล้วตื่นขึ้นมาหลับไม่ฝันตื่นขึ้นมาก็ยังสามารถนำมาพัฒนาตนได้นะถ้าผู้มีสติปัญญาผู้เฉลียวฉลาดขนาดหลับฝันตื่นขึ้นมาปุ๊บยังเอามาพัฒนาตนได้เลยหลับปุ๊บไม่ฝันตื่นขึ้นมาก็เอามาพัฒนาตนได้นู่น
ให้มันสมกับผู้ที่เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตหน่อยเพ่งเพียรพัฒนาตนอยู่ทุกวิทุกขณะอย่าลืมนะว่าทุกวิที่หมดไปในชีวิตเราสั้นลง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 อย่าประมาทในความตายนะบางทีเดินมาสะดุดหินหัวฟาดพื้นตายก็ได้หินเยอะแยะบ้านเราเนี่ยบางทีนอนอยู่ดีไหลตายก็ได้นะบางทีนอนอยู่ดีมีงูขึ้นกุฏิไปฉกตายก็ได้แม้แต่เวรแต่กรรมนะใครทำไหมบางทีออกไปบิณฑบาตเนี่ยขับรถเพื่อนๆออกไปรถพลิกคว่ำตายทั้งคันก็มีนะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะอย่าประมาทให้ระมัดระวังขาพ้นดินเมื่อไหร่เนี่ยเสี่ยงเมื่อนั้นชีวิตเพราะฉะนั้นเราทำสมบัติของเราให้ถึงพร้อมหรือยังเราทำใจของเราให้มันถึงพร้อมหรือยังอย่าคิดว่าเรายังไม่ตายง่ายนะความตายแค่หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกเท่านั้นนะความตายนะไม่ได้ไกลเกินลมหายใจเลยความตายที่พูดนี้อยากให้ไม่ประมาทอยากให้หมู่คณะเราเป็นผู้ที่มีสติไม่ประมาทการภาวนาทีนี้ผมจะพูดเรื่องการภาวนานักภาวนาเนี่ยผู้ที่หวังมรรคผลนิพพานต้องรู้ว่าฝึกอะไรปฏิบัติอะไรต้องรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดสิ่งไหนไม่สำคัญนักภาวนาเราต้องพูดเรื่องจิตต้องเป็นผู้ศึกษาเรื่องจิตต้องฝึกหัดจิตอบรมจิตไอตัวที่มันรู้อยู่ข้างในเนี่ยนะคำว่าจิตเนี่ยตัวที่มันรู้อยู่ข้างในนี้ให้หมายเอาตัวนี้ก่อนมันจะเป็นรูปร่างลักษณะยังไงก็ตามจิตเขาเรียกว่าจิตแท้ๆนะจิตแท้ๆหรือเรียกว่าจิตเดิมอย่างนี้หรือเรียกว่าจิตสงบหรือเรียกว่าเอกคตาจิตจะเรียกอะไรก็ตามเถอะนะให้เข้าใจว่าตัวแท้มันคำว่าจิตเนี่ยคือตัวรู้ถ้ามันรู้อยู่ในตัวมันเองนั่นเรียกว่ารู้ของเดิมของจิตเหมือนรู้เฉยๆเนี่ยการรู้เฉยๆที่ไม่มีอากัปกิริยาต่างๆเนี่ยเรียกว่าความสงบเห็นไหมเป็นภาษาเรียกเฉยๆนะแต่ให้ทำความเข้าใจผมพยายามที่จะโยงภาษาหลายๆภาษาเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ได้เพราะตอนนี้เราติดในเรื่องของภาษากันมากนะบางทีแค่จิตแค่ใจเนี่ยเราก็แยกเป็นสองแล้วจริงๆมันคือตัวเดียวกันแต่มันต่างกันที่อาการเท่านั้นจิตที่ผมพูดถึงในที่นี้ของเดิมมันคือของเดิมมันคือของที่ไม่เคลื่อนจิตเป็นของที่ไม่เคลื่อนไหวไปมาสงบระงับหรือเรียกว่าเหลือแต่รู้ก็ได้นี่คือของเดิมมันถ้ามันรู้สิ่งนั้นรู้สิ่งนี้รู้สุขรู้ทุกข์รู้ความคิดดีคิดชั่วอะไรก็ตามที่มันไปรู้นั่นเรียกว่าอาการของจิตนะถ้ารู้ประกอบไปด้วยอีกสิ่งหนึ่งเข้ามาเห็นไหมนั่นไม่ได้หมายถึงว่ารู้จิตแล้วไม่ได้เห็นจิตแล้วเขาเรียกว่าไปเห็นอาการของจิตอย่าหมายว่านี่เห็นจิตนะอย่าหมายว่าจิตเห็นจิตคือจิตเห็นความคิดนะอันนั้นเป็นการเห็นเบื้องต้นแต่พูดให้มันถูกต้องบอกว่าเห็นอาการของจิตเห็นกิริยาของจิตเห็นจิตที่มันเคลื่อนแต่ไม่ได้เห็นจิตเดิมที่มันนิ่งอยู่ไม่ได้เห็นของที่มันนิ่งอยู่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีตัวรู้ที่ไม่เคลื่อนคือสิ่งที่เราต้องเข้าไปถึงให้ได้นั่นหมายถึงว่าความสงบนะของที่ไม่เคลื่อนคือของนิ่งของสงบเหมือนขวดน้ำนี่ถ้ามันเคลื่อนอย่างนี้นี่
มันจะเรียกว่ามันนิ่งได้ไหมจะเรียกสงบได้ไหมถ้ามันจะนิ่งมันต้องอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่เคลื่อนเหมือนใบไม้นี่ที่ผมเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนใบไม้นี่ธรรมชาติเดิมมันนิ่งอยู่นี่ดิถ้ามีอะไรมากระทบมัน เห็นไหมมันนิ่งอยู่นี่มันก็อยู่ได้แต่หากมีลมมากระทบปุ๊บใบไม้ก็ไหวไปตามลมมีฝนมากระทบปุ๊บใบไม้ก็กระเพื่อมตามฝนมีสัตว์มีอะไรมาเขย่ามาเกาะมาเกี่ยวนั่นมันออกจากของเดิมมันทั้งหมดเลยออกจากของที่มันนิ่งเราจะเห็นว่าเมื่อจิตสงบแล้วเราจะเห็นอาการของจิตที่มันแสดงอาการต่างๆออกมาทั้งหมดอารมณ์เกิดขึ้นในจิตจะรู้ทันทีสุขทุกข์จะรู้ทันทีเห็นไหมความพอใจความไม่พอใจจะรู้ทันทีนะนี่เขาเรียกว่าเห็นอาการของจิตแต่เรารู้แล้วว่าไออาการของจิตนั้นเป็นเพียงแค่อาสวะกิเลสที่มันจรเข้ามากระทบชั่วขณะหนึ่งเดี๋ยวมันก็จากไปถ้าผมพูดอย่างนี้เข้าใจไหมนี่จิตมันต้องสงบแล้วมันถึงจะเข้ามาถึงกระบวนการวิปัสสนาที่เขาเรียกวิปัสสนาคือเห็นอาการที่มันเคลื่อนไหวไปมาไม่ใช่เป็นนึกคิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไออาการนึกคิดนั้นเป็นกิริยาของจิตเป็นอาการของจิตเป็นสังขารนะจิตสงบแล้วเมื่อจิตสงบแล้วนะมีสติเฝ้าสำรวมระวังจิตอยู่นะจะเห็นว่าจิตมีอะไรแอบแฝงอยู่มีอะไรซ่อนอยู่มีอะไรเกิดขึ้นในจิตจะเห็นอย่างชัดแจ้งเหมือนใบไม้ที่มันนิ่งแล้วเราจับว่าใบไม้มันนิ่งมันเป็นเช่นนี้นะพอใบไม้มันกระเพื่อมปุ๊บมันจะเห็นเลยว่าใบไม้มันกระเพื่อมเหมือนน้ำที่มันสงบราบเรียบเป็นเหมือนหน้ากรองเนี่ยเป็นกระจกเนี่ยถ้ามีอะไรหย่อนลงไปน้ำปุ๋งน้ำกระเพื่อมจะเห็นเลยว่าน้ำกระเพื่อมจะเห็นเลยว่ามีของไปอยู่ในน้ำแล้วและมีเหตุที่ไปกระทบให้มันกระเพื่อมด้วยเข้าใจไหมนี่มันมีอยู่แค่นั้นเองนะแต่เราต้องเข้าไปถึงอาการเดิมอาการรู้ที่มันนิ่งไม่ไหวนะถึงจิตที่มันสงบแล้วเราจะเห็นได้ว่าเวลาจิตมันไม่สงบมันเป็นอย่างไรนักปฏิบัติภาวนาเราต้องตระหนักถึงตัวนี้ด้วยเนี่ยที่เขาเรียกว่าเมื่อจิตสงบแล้วให้ออกมาพิจารณาเห็นว่านะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใช้คำนี้ผมว่าเมื่อจิตสงบแล้วจิตถอนออกจากความสงบนั้นนะเมื่อจิตสงบแล้วจิตถอนออกจากความสงบนั้นจิตจะเห็นความจริงตามความเป็นจริงระหว่างที่ถอนออกมาจากความสงบนั้นมันยังสงบอยู่ก็รู้มีอะไรมากระทบก็รู้นี่เขาเรียกว่าเห็นอาการของจิตนะหรือเรียกว่าเห็นจิตเกิดจิตดับและภาษานั่นแหละมันไม่ต่างกันหรอกมันเป็นเพียงภาษาแต่คนที่เข้าไปถึงสภาวะตัวนี้ได้จะรู้แจ่มแจ้งในตนเท่านั้นจะเห็นเองว่าตอนนี้เรามีอารมณ์มีความพอใจความไม่พอใจอยู่ไหมนะหากยังมีความไม่พอใจอยู่แสดงว่ายังมีเชื้ออยู่ยังมีเชื้ออยู่อย่าไปถือเอาคำของครูบาอาจารย์ที่บอกว่าโกรธมันก็มีแต่ไม่เอามันตัวนั้นใช่อยู่สำหรับผู้ฝึกอยู่แต่ยังไม่ใช่ที่สุดถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วเราว่าพอแล้วปฏิบัติแค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่ความโกรธมันมีก็จริงอยู่ความโกรธมันมีก็จริงอยู่เห็นมันอยู่แต่ไม่เอามันก็จริงอยู่แต่นั่นผู้ฝึกเท่านั้นไม่ใช่ผู้สิ้นไม่ใช่ผู้หมดหากยังมีทุกข์อยู่อย่ามาพูดถึงเลยเรียกว่าหมดทุกข์ไม่ได้นะฟังไว้ให้ดีหากท่านยังมีทุกข์อยู่แล้วท่านหมายเอาว่าท่านบรรลุธรรมแล้วนะให้ท่านรีบตื่นตัวนี้ซะนะท่านอย่าประมาทหากมันยังทุกข์อยู่จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ได้ยังไงในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงทุกข์ของกายผมพูดถึงทุกข์ของใจทุกข์กายเนี่ยมีจนวันตายแต่ใจไม่ทุกข์นะต่อให้กายเนี่ยจะทุกข์แค่ไหนแต่ใจไม่ทุกข์นะแต่ทุกข์ใจเนี่ยความพอใจความไม่พอใจความโกรธความเกลียดอย่างเงี้ยจะไม่มีความยินดียินร้ายจะไม่มีแต่รู้หมดแต่ไม่มีเวลาโกรธขึ้นมาร้อนเล่าขึ้นมานี่ไม่มีอาจจะมีความร้อนอยู่ในจิตในใจอยู่นั่นยังไม่ใช่ผู้สิ้นทุกข์จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ได้อย่างไรในเมื่อมันมีนะไม่ใช่ว่าโกรธอยู่ร้อนไปทั้งตัว
มีความรู้สึกไม่พอใจมันหลอกตัวเองไม่ได้ตัวนี้มันหลอกตัวเองไม่ได้เลยก็จะหมายว่าบรรลุธรรมไม่ได้นี่ก็ขอเตือนหมู่คณะไว้หากใครมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วคิดว่าตัวเองบางทีมันคิดว่าตัวเองบรรลุนะมันคิดว่าตัวเองเข้าใจธรรมะทั้งหมดแล้วเหมือนว่าเฮ้ยความคิดนี่เราไม่สามารถบังคับบัญชาได้ความคิดนี่เราไม่สามารถหมดไปได้ถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราจะคิดต่อว่าความคิดก็เป็นธรรมชาติหนึ่งมันจะคิดต่อไปอย่างนั้นแล้วก็สำคัญว่าเราหยุดความคิดนั้นไม่ได้มันเป็นธรรมชาติหนึ่งแล้วก็หมายเอาอย่างนั้นแหละปฏิบัติแค่นั้นแหละแต่ตัวเองเป็นผู้รับผลของความคิดอยู่ความคิดนั้นยังให้โทษอยู่ปฏิเสธได้ไหมล่ะว่าเวลามันคิดไม่ดีขึ้นมาแล้วมันทุกข์ปฏิเสธได้ไหมปฏิเสธไม่ได้ก็มันเกิดขึ้นในจิตในใจตนนี้ปฏิเสธได้ยังไงจะหลอกลวงตัวเองได้ยังไงในเมื่อมันยังทุกข์อยู่มันยังเล่าร้อนอยู่ยังได้รับผลของความคิดอยู่เห็นไหมอย่ามาหมายเลยว่าความคิดนั้นก็เป็นธรรมชาตินะมันต้องเข้าไปถึงการไม่คิดสักแต่ว่าไม่ใช่ว่าความคิดก็สักแต่ว่าความคิดไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นนักปฏิบัติภาวนาเรานะคำว่าสิ้นคิดคำนี้มีความหมายนะผมได้ยินชื่อหลวงตาครั้งแรกนี่สิ้นคิดผมรู้เลยว่าคืออะไรคำว่าสิ้นคิดนี่คำว่าสิ้นคิดนี่มีความหมายนั่นบอกไปเลยว่าสิ้นไปแล้วแห่งสังขารปรุงแต่งเพราะความคิดนี่คือสังขารนักภาวนาไม่พูดถึงเรื่องของร่างกายพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณพูดถึงเรื่องใจจะมาเอาร่างกายตัวนี้เป็นสังขารนี่เป็นของปุถุชนเขาของปุถุชนที่เขาเรียนกันสังขารของร่างกายแต่สังขารของการปฏิบัติธรรมจริงๆคือสังขารข้างในคือความคิดปรุงแต่งแค่คำว่าสิ้นคิดคำเดียวเนี่ยผมรู้เลยว่าท่านหมายถึงสิ่งใดนี่ไม่ใช่ว่าหยุดไม่ได้นะความคิดหยุดได้ทำไมจะหยุดไม่ได้นะไม่มีเลยจะใช้ก็ได้พูดง่ายๆคือจะคิดก็ได้จะไม่คิดก็ได้ไม่เข้ากับคำของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าทำทั้งหลายใช้แล้วก็วางใจไหมความคิดนี่เหมือนกันเป็นเพียงเครื่องมือในการใช้เมื่อใช้แล้วก็วางไม่ได้แบกไว้ทำนั้นก็ไม่ได้แบกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แบกไว้เป็นเพียงแค่เครื่องใช้เท่านั้นที่สุดมันต้องหมดไปซึ่งการปรุงแต่งของทุกสรรพสิ่งเหมือนหลวงปู่ชาท่านพูดไว้นะท่านถามโยมว่าโยมกระโถนเนี่ยกระโถนเนี่ยมันเล็กหรือมันใหญ่ท่านถามโยมนะทั้งศาลาเนี่ยโยมก็ตอบไปเลยเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็กนะบางคนก็ใหญ่บางคนก็เล็กเห็นไหมเพราะความต้องการในใจไม่เท่ากันไม่มีใครเห็นมันได้หรอกว่ากระโถนเนี่ยมันเฉยๆเท่านี้มันเท่านี้แหละท่านบอกว่ามันก็เท่านี้แหละโยมกระโถนมันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เห็นไหมเพราะเราสังขารเราปรุงต่อไงเราไม่เห็นเฉยๆไงเราไม่เห็นว่ามันเท่านี้เราจะคิดต่อว่ามันเล็กหรือมันใหญ่เหมือนที่ผมถามว่าต้นไม้เนี่ยมันใหญ่หรือมันเล็กไม่ต่างกันหรอกก็เท่านั้นแหละนั่นเรียกว่าสักแต่ว่าสักแต่เห็นไม่เกิดความคิดปรุงแต่งต่อเห็นเฉยๆเห็นโดยไม่เสือกก็เรียกเห็นโดยไม่ยุ่งเห็นโดยไม่เสือกนี่เรียกว่าเห็นเฉยๆแต่การเห็นเฉยๆที่นี่อยากรู้ก็ได้แต่มันรู้หมดนะไม่ใช่เห็นเฉยแล้วไม่รู้นะรู้หมดหากต้องการใช้ก็รู้หมดและรู้ด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยรู้ด้วยความอัศจรรย์พันลึกด้วยรู้รอบมันด้วยรู้หมดรู้ว่าเป็นประโยชน์รู้ว่าเป็นโทษรู้หมดหากจะใช้หากไม่ใช้ก็ปล่อยผ่านไปเฉยไปมันปล่อยของมันเองมันผ่านของมันเองมันจึงไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งใดถ้าสังเกตตัวผมเองนะผมไม่ได้ยกยอตัวผมนะแต่ผมประจักษ์ในสภาวะของผมที่สุดแล้วตัวผมเองกล้ารับรองตัวผมได้ผมประจักษ์ในสภาวะตัวผมเองที่สุดแล้วและผมชัดแจ้งในตัวผมเองที่สุดแล้วถ้าสังเกตตัวผมนะจะเห็นว่าถ้าไม่ถามผมก็แทบไม่พูดอะไร
มีใครเคยเห็นผมเดินไปที่กุฏิแล้วไปคุยธรรมะไหมหมู่คณะเรา ผมเคยเดินไปหาแล้วไปคุยธรรมะที่กุฏิไหมตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ไม่มีเลยไม่มีทางเลยขนาดถามผมยังแทบจะไม่พูดเลยจะเป็นต้องพูดสิ่งใดครูบาเล็กนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันบวชได้คุยกันอยู่ครั้งเดียวปูเรียมนี่2 ครั้งเท่านั้นแหละกูว่าปูไม่เกิน2 ครั้งหรอกถ้าคุยเรื่องภาวนานะคุยครั้งแรกอยู่บุรีรัมย์กับครูบาทุยคุยครั้งที่2ก็น่าจะไม่อยู่ตรงนี้แหละนะคนที่ผมคุยเยอะที่สุดก็คือครูบาสิทธิ์แต่ไม่เคยคุยเรื่องภาวนาเลย คุยเล่นคุยเรื่องของกินถ้าเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมถ้าคุยเรื่องภาวนาเรื่องปฏิบัติเนี่ยนับหัวได้แหละที่ผมจะคุยด้วยครูประยุทธ์นี่อยู่กับผมมาตั้งแต่ยังไม่บวชนู่นครูประยุทธ์นี่ไม่ชีจันอย่างไงผมไม่เคยคุยเรื่องภาวนาด้วยหากไม่ถามผมก็ไม่พูดไม่ชีจันถามมาคำผมก็ตอบไปคำเหมือนกันครูประยุทธ์นี่ผมไม่เคยคุยเรื่องภาวนาด้วยทั้งที่เขาเป็นลูกศิษย์ผมตั้งแต่ผมยังไม่บวชนะตั้งแต่เขายังไม่บวชนะเขาไปขอภาวนาเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่อยู่ถ้ำนมพานผมยังไม่เคยพูดเลยหากคนรู้จักผมจะรู้นิสัยผมดีว่าถ้าไม่ถามผมก็ไม่บอกทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าให้รู้เลยว่าหากไม่มีเหตุนะมันจะไม่สร้างเหตุขึ้นมาแนวแถวมันต้องเป็นอย่างนั้นหากไม่มีเหตุจะพูดลอยๆขึ้นมาไม่ได้จะให้ผมพูดธรรมะขึ้นมาลอยๆไม่ได้มันต้องมีเหตุแล้วอยู่ดีไปเดินสอนคนนั้นคนนี้ไม่ได้มันไม่มีเหตุผู้ฟังก็ต้องพูดผู้ฟังก็ต้องพร้อมที่จะฟังผู้พูดนะเห็นว่าผู้ฟังนั้นพร้อมที่จะได้รับประโยชน์ถึงพูดเท่านั้นนี่ไม่ใช่อยู่ดีเดินไปคุยกันเดี๋ยวคุยกันได้อยู่แต่ให้ดูไว้มันมีแนวแถวมันอยู่พูดไปก็เพลินไปนะธรรมะนี่มันเพลินไปแต่คุยธรรมะดีกว่าคุยอย่างอื่นนะแต่คุยธรรมะให้มันได้ประโยชน์นะอย่าคุยแล้วทะเลาะกันบางคนนี่คุยธรรมะไปคุยธรรมะมาทะเลาะกันนักปฏิบัติเรานี่คุยธรรมะดีกว่าคุยอย่างอื่นนะเขาเรียกว่าสนทนาธรรมกันอยู่เนืองๆแต่คุยมากก็ไม่ดีอะไรที่มากก็ไม่ดีมันพอดีสิ่งที่ควรทำให้มากคือการภาวนาเท่านั้นอันนั้นไม่มีพอภาวนานี่จนกว่าจะสิ้นงานจนกว่าจะหมดแล้วถึงพอควรทำให้มากมีอยู่อย่างเดียวการเจริญสติเท่านั้นนี่แหละถ้าจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติเราก็รู้กันหมดแล้วว่าควรทำอย่างไรแค่หายใจเข้าหายใจออกมีความรู้แนบอยู่ในลมหายใจเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยแต่ทำให้มันได้ให้มันต่อเนื่องให้มันสืบเนื่องให้มันยาวนานเรียกว่ารู้เพียงการงานเดียวคืออยู่ในการงานเดียวนะไม่ใช่ไปหลายการหลายงานนะเดี๋ยวไปคิดมั่งเดี๋ยวมาลมมั่งเดี๋ยวไปคิดมั่งเดี๋ยวมาลมมั่งเดี๋ยวไปเวทนามั่งเดี๋ยวมาลมมั่งแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยอยู่กับลมเดี๋ยวทั้งลมทั้งความคิดเกิดขึ้นพร้อมกันทีนี้เอาละกูจะเลือกสิ่งไหนนะเริ่มงงแล้วทีนี้พุทโธอยู่ก็ยังคิดอยู่โหมันเก่งมากเลยเห็นไหมถ้าใครมาถึงจุดนี้ให้เพ่งเพียรเข้าไปอีกเรียกว่ารวบรวมกำลังสติทั้งหมดอีกดึงลมเข้าไปแล้วรวบรวมกำลังทั้งหมดให้มันอยู่ที่ลมไม่ได้อย่าให้มันไหลไปกับความคิดมโนภาพต่างๆตัดทิ้งไปซะหากเป็นมโนภาพให้เป็นมโนภาพเพียงแค่ลมเข้าและลมออกเท่านั้นเนี่ยหากเป็นมโนภาพก็เป็นมโนภาพเพียงแค่ร่างกายสังขารนี้เท่านั้นอย่าให้เป็นมโนภาพเกินสิ่งที่มันสัมผัสสัมพันธ์ลมถึงไหนให้เห็นภาพไปถึงนั่นนะถ้ามันจะเป็นภาพนะลมไปถึงไหนให้เห็นภาพไปถึงนั่นลมกระทบจมูกปุ๊บรู้เข้าไปถึงคอปุ๊บรู้ถึงหน้าอกรู้ถึงท้องรู้ท้องพองมาแค่ไหนรู้ท้องยุบเข้าไปลมออกดันออกมาลมออกมาให้มันรู้เพียงมโนภาพเท่านี้ถ้ามันจะรู้ถ้ามันอยากคิดเป็นมโนภาพนะให้มันคิดเพียงเท่านี้นะ
เขาเรียกว่าทำสโคปไว้ทำกรอบว่ามึงต้องรู้เท่านี้เท่านั้น ถ้ามึงรู้เป็นภาพอย่างอื่นเป็นสัตว์เป็นนั่นเป็นนี่เป็นคนนั่นคนนี้มาหานั่นผิดออกจากการงานทั้งหมด ให้รู้เลยว่าท่านกำลังส่งออกไปข้างนอกรู้ข้างในเนี่ยเป็นมรรคเขาเรียกว่ารู้เฉพาะในกายนี่เท่านั้นนะถ้ามันอยากคิดนะให้ไม่คิดเฉพาะในกายนี่เรียนรู้ตัวนี้รู้อย่างนี้เป็นมรรคแต่รู้ข้างนอกนั้นเป็นเขาเรียกว่าสมุทัยรู้ข้างนอกเห็นข้างนอกเป็นสมุทัยเห็นข้างในเป็นมรรคนะภาษาวิธีปฏิบัติไปทีนี้ความขี้เกียจมันก็มีคนเราเนี่ยนะแต่ถ้ามันรู้ว่ามันขี้เกียจปุ๊บนี่มันก็จะสู้ต่อได้ปฏิบัติไปปฏิบัติมาบางทีก็ว่ากูมาทำอะไรวะกูปฏิบัติเอาอะไรวะเพราะมันหวังแล้วไม่ได้อย่างที่มันหวังหากเราทำไปนะเพียรไปโดยไม่หวังสิ่งใดจะบรรลุอะไรหรือไม่บรรลุอะไรก็ช่างมันเถอะนั่นแหละมันจะใกล้ความจริงเข้ามานะเห็นพระอานนท์ไหมพระอานนท์นี่รู้ทุกถ้าจะพูดเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอะไรรู้หมดพระอานนท์เพราะได้ยินได้ฟังทุกกรรมของพระพุทธเจ้าแม้แต่พระพุทธองค์ท่านออกไปเทศนาข้างนอกกลับมาแล้วก็มาพูดมาบอกให้พระอานนท์ฟังว่าพูดเรื่องอะไรบ้างเทศเรื่องอะไรบ้างเห็นไหมข้อตกลงของพระอุปถากพอรู้ปั๊บท่านรู้จนหมดสิ้นแล้วท่านเพียรพยายามจนถึงที่สุดแล้วในวันที่เขาจะสังคายนากันในวันที่เขาจะประชุมกันแต่ทำไมพระอานนท์ถึงไม่บรรลุธรรมสักทีปฏิบัติจนแบบไม่รู้จะปฏิบัติยังไงแล้วธรรมของพระพุทธเจ้าก็ไข้ควรจนหมดแล้วคิดทบทวนจนหมดแล้วก็ไม่บรรลุธรรมสักทีฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะพระอานนท์นี่คิดไข้ควรธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกกันแล้วทำไมยังรู้สึกว่าตัวเองนี้ไม่บรรลุสิ่งใดธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ก็พิจารณาจนหมดสิ้นแล้วความเพียรนี่ก็เพียรจนแบบไม่รู้จะเพียรยังไงแล้วเดินจงกรมจนสว่างแล้วพรุ่งนี้หมู่คณะเขาก็จะสังคายนากันแล้วตัวเองยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยแต่เข้ากลุ่มสังคายนาได้ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นท่านก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราเข่งเกินไปเราอาจจะปฏิบัติจนเหนื่อยเกินไปบรรลุอะไรหรือไม่บรรลุอะไรก็ช่างมันเถอะพักสักนิดนึงแค่มีความรู้ประเภทนี้เกิดขึ้นปุ๊บและวางความรู้ทั้งหมดลงวางความคิดทั้งหมดลงจากที่ไปพิจารณาอยู่ทั้งหมดหยุดคิดหยุดการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างหยุดทั้งมโนกรรมกายกรรมเอ็นหลังลงจะพักผ่อนเท่านั้นแหละสภาวะที่มันหยุดคิดหยุดปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสภาวะที่สติศีลเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งหรือสติกับจิตรวมกันเป็นหนึ่งชั่วขณะนั้นพอดีกันเลยจับได้ว่าการคิดเป็นอย่างนี้การไม่คิดเป็นอย่างนี้นะมโนกรรมทั้งหลายความอิสระเกิดขึ้นเพราะไม่คิดเท่านั้นระหว่างความคิดนี้ยังมีผู้เจตนาผู้คิดปรุงแต่งผู้มีเจตนาปฏิบัติเจตนาทำอยู่ระหว่างผู้ที่ไร้เจตนาเป็นอย่างนี้จิตเรียกว่าสติจับสภาวะตรงนั้นได้ขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งหลังยังไม่แตะพื้นเลยบรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเห็นไหมเพราะอะไรก็เพราะวางจากความคิดแล้วเขาว่างจากความคิดจริงว่างจริงทำทั้งหมดทั้งมวลนะจากที่เป็นการไข้ควรนั้นคิดว่าเป็นธรรมะกับภพภูมิของความรู้ของสติปัญญายกระดับขึ้นมาเห็นว่าความคิดกับความไม่คิดเป็นอย่างไรเห็นไหมเมื่อก่อนนี้ไปจมอยู่ในความคิดต้องไข้ควรสิ่งนั้นสิ่งนี้นะพอจิตถอนออกมาจากเห็นว่านี่คิดเป็นอย่างนี้นี่ไม่คิดเป็นอย่างนี้พอสภาวะตัวหนึ่งเปิดเผยเท่านั้นแหละไอ้สภาวะที่ไม่คิดเปิดเผยเท่านั้นจึงเห็นสองฝั่งนี้ว่าฝั่งนี้หนักฝั่งนี้เบาจึงเห็นว่าความที่เป็นอิสระนั้นเป็นอย่างไรสภาวะตรงนั้นผึ่งขึ้นมาบรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาพระอานนท์เพราะปล่อยวางทั้งหมดนั่นเองเห็นไหมท่านไข้ควรจนหมดแล้วทำไมท่านถึงไม่บรรลุเพราะท่านวางจากการไข้ควรเขาเรียกว่าวางจากการงานที่ปฏิบัตินั้นเลิกคิดเถอะนะเหนื่อยพอแล้ววันนี้พักสักหน่อยนึงของที่มันใหญ่หนักมันโยนวางตึกลงนะมันโยนลงมันหนักไม่ไหวแล้ว
มันวางในตัวมันเองมันโยนลงที่มันแบกมากเต็มไหลเต็มบ่ายมันโยนพึกลงเกิดสภาวะเบาขึ้นมาตอนนั้นมันรู้เลยว่าที่มันทุกข์เพราะไอ้ของที่มันแบกนี่แหละโอ้ไม่เห็นได้ยังไงไม่เห็นได้ยังไงนะไอ้ความคิดนี่เราสำคัญว่ามันเป็นเราอยู่ตลอดเวลามาเห็นได้ยังไงเห็นไหมจะคิดดีก็เท่านั้นแหละจะคิดไม่ดีก็เท่านั้นปัญญาแท้ไม่ได้อยู่ที่ความคิดนั้นเป็นปัญญาพื้นฐานนะเป็นปัญญาของสมมุติส่วนปัญญาวิมุตติไม่ได้อยู่ในความคิดเลยนะเขาเรียกว่าพัฒนาจิตนี่จนถึงคำว่าศีลสมาธิปัญญาสูงสุดรวมเป็นหนึ่งนะเข้าไปถึงคำว่าปัญญาสูงสุดไม่ได้เกิดจากความคิดเลยเพราะเกิดจากการเห็นความคิดและเห็นความไม่คิดนี่แหละนะจึงรู้ว่าหนักกับเบามันต่างกันอย่างไรนี่จึงมาเห็นตัวนี้เห็นไหมนักปฏิบัติภาวนานี้ผมพยายามรวบให้มันฟังง่ายที่สุดนะผมจะไม่พยายามอธิบายมันกว้างออกไปนะพยายามรวบทั้งหมดเลยเอ้าคิดเป็นอย่างนี้ไม่คิดเป็นอย่างนี้ดิสภาวะเห็นไหมก็สติตัวเดียวแหละที่ไปเห็นทั้งคิดเห็นทั้งไม่คิดพอไปเห็นสองสิ่งนี้แล้วว่าอ๋อไม่คิดเป็นอย่างนี้นี่ผมเรียกว่าเห็นธรรมชาติของจิตเห็นของเดิมของจิตเห็นอาการจิตที่ไม่เคลื่อนเห็นอาการจิตนิ่งเรียกว่าสงบจากความคิดสงบจากทุกสภาวะสงบทั้งที่มีขันธ์อยู่แต่สงบนะนี่เพราะสติตัวเดียวที่ไปเห็นตัวนั้นจึงเห็นว่าขันธ์ก็เป็นธรรมชาติหนึ่งนะร่างกายที่เป็นธรรมชาติหากเราไปแย้งความเป็นธรรมชาตินั้นแสดงว่าเราไม่เข้าใจธรรมชาติถูกไหมเกิดมาต้องตายเป็นธรรมดาแล้วจะกลัวความตายไปทำไมไม่ตายสิแปลกนั่นเพราะเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้เราจะไปฝืนธรรมชาติได้ยังไงเห็นความจริงอย่างนี้เห็นความเป็นจริงตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเห็นไหมจึงปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์นี้ได้เจ็บก็เท่านั้นแหละสภาวะอะไรจะเกิดขึ้นก็เท่านั้นไม่เกินตายหรอกตายแล้วก็แล้วร่างกายแต่จิตนี่หากจิตนี้ยังไม่บริสุทธิ์นี่มันย่อมหาที่จุติที่เกิดเหมือนเดิมนะเมื่อไปเห็นสองสิ่งนี้ว่าจิตธรรมชาติของมันก็เป็นอย่างนั้นคือมันสงบอยู่อย่างนั้นนะเห็นธรรมชาติว่าจิตเดิมแท้จิตแก่นแท้ของจิตก็ได้สภาวะของเดิมของจิตนะมันธรรมชาติมันสงบอยู่อย่างนั้นพอเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนมากระทบจึงรู้ว่านั่นเป็นอาการของจิตเท่านั้นไม่ใช่จิตพอเข้าไปเพียรรักษาเขาเรียกว่าไปรักษาตัวนิ่งๆนี้ไว้ได้นะทีนี้จิตผู้รู้กับผู้ถูกรู้จะแยกขาดจากกันโดยธรรมชาติผลมันจะแยกขาดจากกันครับความคิดเกิดขึ้นปุ๊บความคิดจะเป็นสิ่งถูกรู้ทันทีเลยทีนี้จะไม่เป็นไม่ใช่ว่าเราไปเป็นความคิดแล้วความคิดจะเป็นสิ่งถูกเห็นนั่นเห็นไหมมันจึงเห็นว่าความคิดนั้นไม่ใช่เราแล้วความคิดนี้มันจะต่างจากร่างกายได้ยังไงไม่ต่างเลยไอ้ความคิดที่เกิดมาเดี๋ยวมันก็พังลงไปก็ตายลงไปดับลงไปมันจะคิดดีก็เท่านั้นแหละมันจะคิดไม่ดีก็เท่านั้นความคิดนี่จะเป็นเหมือนเพื่อนเท่านั้นคิดดีก็เพื่อนดีคิดไม่ดีก็เพื่อนไม่ดีเพื่อนเลวไอ้คิดดีก็ให้ประโยชน์ไอ้เพื่อนดีก็พาเราไปมีเพื่อนไปเพลิดเพลินให้ความสุขให้ประโยชน์กับเราไอ้เพื่อนไม่ดีก็พาเราไปชิบหายไอ้ความคิดไม่ดีนั่นมันไม่ต่างจากเพื่อนหรอกความคิดนี่แต่รักษาผู้รู้เนี่ยให้รู้ว่าไอ้นี่เพื่อนดีนี่เพื่อนไม่ดีเพื่อนไม่ดีไม่คบเพื่อนดีก็คบไว้อยู่แต่รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่เพื่อนไม่ใช่เราทีนี้พ่อแม่เราบ้านของเรากัลยาณมิตรของเราคือสติเท่านั้นที่เป็นกัลยาณมิตรของจิตไม่มีสิ่งอื่นเลยจนกว่าสติเขาเรียกว่าอาศัยสติเพื่ออบรมจิตเพื่อฝึกจิตสอนจิตเป็นพี่เลี้ยงนะเอาสตินี่เป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเป็นพี่เลี้ยงเป็นมาตรฐาน
จนกว่าใจนั้นจะเข้าถึงมาตรฐาน ได้มาตรฐานของจิตนะหรือเรียกว่าจิตกับสติเป็นอันเดียวกันพูดง่ายคือจิตที่มันยังไม่ดีฝึกจนได้มาตรฐานจนเป็นได้มาตรฐานของสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลานั่นเห็นไหมบริบูรณ์แล้วเขาเรียกฝึกมาได้เหมือนกันแล้วแม่พิมพ์เดียวกันแล้วผมจึงเรียกว่าสติกับจิตรวมเป็นหนึ่งเห็นไหมเมื่อก่อนจิตมันไม่ดีไงเราอาศัยสติกำกับพยายามฝึกจิตให้มันกระเพื่อมขึ้นมาให้มันเท่ากับสติตัวที่มันเรียกว่าสติสัมปชัญญะรู้ตัวตื่นรู้นะจนมันแยกกันไม่ได้ว่าอันไหนจิตอันไหนสตินั่นแหละเพราะมันเป็นอันเดียวกันมาตรฐานมันเท่ากันแล้วมันไหลรวมกันไปแล้วจิตที่มันไม่ดีมันไหลรวมกับสติไม่จะพูดนี้ก็จะขัดกับตำราหน่อยนะแต่มันต้องปฏิบัติอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าเข้าใจอยู่ผมพูดนี้ผมเชื่อว่าหมู่คณะเราเข้าใจเพราะผมไม่ได้พูดในฟังยากเลยมันฟังง่ายที่สุดแล้วจิตกับสติรวมเป็นหนึ่งเท่านั้นถึงจะพบพุทธะไม่มีสิ่งอื่นเลยการเป็นอยู่จึงเป็นอยู่ด้วยสติเท่านั้นไม่มีสัตว์บุคคลอยู่ในนั้นมีสติเห็นสภาวะทุกสรรพสิ่งทุกสภาวะความรู้ที่มันเด่นอยู่ก็เห็นอยู่นะพอมาถึงจุดนั้นเนี่ยมันเด่นอยู่ในเนี่ยมันเด่นอยู่ข้างในนี่ไม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงตัวรู้ความรู้นี่มันเด่นอยู่ข้างในเด่นครอบอยู่ข้างในนี่อยู่ข้างในนี่จะให้ปฏิเสธได้ยังไงถ้ามีเครื่องวัดนี่นะอยากจะแหวกให้ดูเหลือเกินนะแต่ไม่มีเครื่องมือตัวใดมาวัดตัวนี้ได้ทำไมมันจะไม่มีนิพพานหลวงตามหาบัวยังพูดเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านท่านพูดได้หมดอย่าได้ประมาทเราอย่าได้ทำลายเขาเรียกว่าอย่าได้ทำลายศรัทธาตนอย่าได้ประมาททุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเราเท่านั้นนะไม่ได้เกิดจากคนอื่นไม่ได้เกิดจากครูบาอาจารย์ไม่ได้เกิดจากคนนั้นคนนี้อยู่ที่เรานั้นสุขทุกข์เราเป็นผู้รับทั้งนั้นแหละจริงไหมล่ะที่ผมพูดนี้เราเป็นผู้รับเราประมาทคนอื่นปุ๊บก็เรานั่นแหละเป็นผู้รับคนอื่นเขาไม่ได้รับเลยเรามีสมบัติประเภทไหนอยู่ในใจมันจะแสดงออกมามีความอิจฉาริษยามันก็จะแสดงความอิจฉาริษยาออกมามีความโกรธเกลียดมันก็แสดงความโกรธเกลียดความไม่พอใจออกมามันมีอะไรอยู่ในจิตในใจมันจะแสดงอันนั้นแหละอากับกิริยามันจะแสดงออกมาเลยถ้ามันแสดงมาแต่อาการของขันเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่มันแสดงออกมาด้วยอำนาจของอารมณ์นั่นเป็นปัญหาแล้วรับรู้ได้ด้วยนักภาวนารับรู้อารมณ์คนได้ด้วยว่าพูดสิคำพูดเหล่านั้นเป็นคำพูดที่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษพูดตามใจก็ไม่ได้อะไรก็ตามแม้แต่ตัวผมเองผมก็เปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาบางทีคำพูดผมอาจจะรุนแรงไปนะกระทบกระทั่งหมู่คณะเนี่ยผมก็มาทวนดูนะผมก็พยายามเปลี่ยนว่าเราจะใช้คำพูดแบบไหนนะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะจะให้ผมพูดในตามอำเภอใจของผมอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้แต่ผมพูดตามอำเภอใจตามจริตนิสัยผมนี่โหยได้ตีกันผมบอกเลยได้ตีกันผมก็ดูอยู่ว่าขีดจำกัดเราถึงไหนนะบุคคลนี้รับยาประเภทไหนการไม่พูดเลยจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพูดก็ให้มันได้ประโยชน์ถึงจะพูดเล่นก็ให้มันได้ประโยชน์แบบว่าไม่ทำให้เครียดแต่จะหากพูดจริงจังก็ให้มันได้ประโยชน์จะไม่พูดไปเพื่อทำลายน้ำจิตน้ำใจกันเราบวชมาแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วสละครอบครัวข้างนอกออกมาแล้วผู้บวชก่อนก็เป็นพี่ผู้บวชหลังก็เป็นน้องผู้มีหน้าที่ดูแลก็ดูแลผู้มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำพี่ดูแลน้องบางทีน้องก็ดูแลพี่ก็มีไม่ใช่ว่าน้องนั้นจะไม่เก่งน้องเก่งก็มี
ราะฉะนั้น ให้เรารู้เลยว่าเราบวชมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วคำว่าครอบครัวคือต้องมีความเขาเรียกว่ามีความเคารพซึ่งกันและกัน มีความหวังดีต่อกันคำว่าครอบครัวนี่บางทีผมพูดไม่ถูกก็สามารถติเตือนได้ว่าท่านพูดแรงเกินไปนะก็บอกได้ ติเตือนได้นะอย่างครูบาทุยเนี่ยชอบจมผมยังติครูบาทุยอยู่ตลอดเลยจมอยู่นั่นแหละชอบจมไงครูบาทุยเช้ามาก็จมแล้วก็แซวไว้มาถึงปุ๊บจมยังแต่เศร้าเนี่ยเห็นไหมบางทีในการพูดอย่างนี้ก็มีนัยยะนะว่า อย่าจมหลายบางทีมันก็มีนัยยะไม่ใช่แซวเล่นๆนี่แหละบางทีหลวงตาพูดนี่ผมก็แซวผมก็เบรกหลวงตาอยู่บ่อยครั้งตัวผมเองนี่ผมก็โดนขัดมาเยอะเหมือนกันเวลาผมพูดอะไรไม่ถูกหลวงตาท่านก็พยายามขัดให้สอนผมอยู่ใกล้หลวงตาก็จะสอนท่านจะทำให้ดูผมเคยบ่นครั้งหนึ่งผมเคยบ่นผมเคยบ่นให้ใครมาขอมาเบิกของนี่แหละมาเอาของเรื่องโทรศัพท์นี่แหละเลยบอกหลวงตาน่ะทำไมหลวงตาถึงให้และหลวงตาทำไมถึงไม่ห้ามไม่บอกไม่สอนท่านบอกว่าเสียของแล้วอย่าให้เสียใจเห็นไหมท่านพูดขึ้นมาโทรศัพท์นี่เสียไปแล้วเนี่ยแล้วยังจะไปตำหนิไอ้คนที่มาเอานั่นน่ะให้เขาเสียใจด้วยเหรอท่านบอกว่าเสียของแล้วอย่าให้เสียใจท่านพูดแค่นี้เองผมเข้าใจเลยทั้งที่ข้างในนี่มันอยากจะพูดอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยพระเราควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้แต่ผมเห็นหลวงตาทำแล้วผมนึกเข้าใจว่าอ๋อท่านไม่เคยบ่นเลยท่านให้อะไรใครไปท่านไม่เคยบ่นตัวนี้ผมก็ได้ประโยชน์กับผมมากได้ประโยชน์อย่างมากมายเลยสำหรับผมเขาเรียกว่าผู้ให้อย่างหมดจดอยากได้อะไรมาเอาเลยแล้วเห็นบ่อยมากนะก็มาเอาหลวงตาก็ไม่เคยบ่นสักครั้งไม่เคยจมเลยไม่เคยบ่นเลยไม่เคยตำหนิคนที่มาเอาเลยทุกสิ่งทุกอย่างไม่แต่มาขอเงินท่านให้ได้ท่านก็ให้อันไหนที่มันเกินกำลังท่านก็พิจารณาดูก่อนแต่ท่านให้หมดนะไม่ใช่ไม่ให้ท่านให้หมดนี่คือการสอนของครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้ใช้คำพูดเลยใช้การกระทำผมเห็นว่าเก็บออกมาเรียกว่าถ้าจะเอาคนคนหนึ่งเนี่ยหากเขาไม่อยู่ทีมเรานะไม่มีทางฟังหรอกถูกไหมถ้าคนมีอคติต่อผมเนี่ยนะธรรมะที่ผมพูดออกไปเนี่ยทั้งที่มันเป็นประโยชน์มหาศาลเนี่ยจะไม่เข้าหูพวกท่านเลยแต่หากคนไหนที่มีศรัทธาต่อผมเนี่ยหรือศรัทธาต่อใครก็ตามเนี่ยท่านศรัทธาใครท่านจะฟังเขาอย่างตั้งอกตั้งใจและท่านจะได้ประโยชน์นี่หมายความว่าหากจะเอาใครคนหนึ่งเนี่ยตัวผู้เป็นครูบาอาจารย์เองเนี่ยก็ต้องทำให้เขาเป็นทีมเราให้ได้ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แปลกแยกไปกับเราไม่ได้แตกแยกจากเราเขาถึงจะยอมรับฟังเรานี่คือหลักการที่ผมใช้อยู่ตลอดเวลาผมใช้กระบวนการนี้ผมถึงพยายามเข้าใจทุกคนว่าแต่ละคนนี้เป็นอย่างไรตัวนี้หมู่คณะได้ยินได้ฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะเป็นประโยชน์เท่านั้นแหละผมทำอย่างนี้นะท่านลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังใช้อุบายที่พวกท่านใช้อยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์ไหมเพราะในอนาคตเนี่ยหากท่านเดินอยู่บนหนทางเส้นนี้และท่านฝึกตนเองจนสามารถรอดเอาตัวเองรอดได้แล้วท่านจะเป็นครูบาอาจารย์ต่อไปวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วพอ